เราพร้อมทุ่มเทเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ในลายผลิตของลูกค้าในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีประมวลผลภาพและระบบตรวจสอบลักษณะภายนอกอยู่เสมอท่ามกลางเสียงสะท้อนกลับจากลูกค้าบางครั้งเราได้รับฟังว่าทั้งที่สังเกตเห็นรอยตำหนิได้ด้วยตาแต่ทำไมระบบตรวจสอบไม่ได้เหตุใดจึงเกิดสถานการณ์เช่นนี้นี่คือเหตุผลในขั้นตอนการตรวจสอบรอยตำหนิต่างๆด้วยสายตาพนักงานจะสังเกตชิ้นงานจากหลากหลายมุมโดยเปลี่ยนทิศทางของวัตถุการกระทำดังกล่าวมักเป็นไปตามสัญชาตญาณอาจเรียกได้ว่าเป็นเทคนิคที่เรียนรู้ผ่านประสบการณ์เพื่อหามุมสะท้อนแสงให้มองเห็นรอยตำหนิได้ชัดที่สุดโดยพื้นฐานรอยตำหนิประเภทรอยบุ๋มรอยบวมและรอยแตกร้าวเป็นสิ่งที่ตรวจสอบได้ยากเนื่องจากทิศทางการสะท้อนแสงที่เหมาะสมจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของพื้นผิวระบบจึงไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ค่าความสว่างที่เปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากรอยตำหนิเป็นค่าที่ต่ำยิ่งกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากคราบสกปรกหรือสิ่งแปลกปลอมเสียอีกในกรณีของภาพถ่ายเหล่านี้ระบบไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างแม่นยำหากใช้วิธีประเมินผลจากความแตกต่างจากค่าความเข้มของแสงแบบในอดีตเมื่อสรุปปรากฏการณ์เหล่านี้ให้เข้าใจง่ายฉันมองเห็นด้วยสายตาฉันปรับเปลี่ยนทิศทางวัตถุด้วยตัวเองเพื่อให้เห็นจุดแตกต่างง่ายขึ้นระบบ Machine Vision ไม่สามารถตรวจสอบได้ค่าตัวเลขที่ได้จากการถ่ายภาพแสดงความแตกต่างที่น้อยเกินไปจนไม่สามารถแยกความแตกต่างจากพื้นหลังได้ด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงเกิดกรณีที่ระบบไม่สามารถตรวจสอบรอยตำหนิได้แม้จะสังเกตเห็นได้ด้วยตาก็ตามVisco ได้พัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับตรวจสอบรอยตำหนิในกรณีที่ยากต่อการประเมินภาพถ่ายเช่นนี้โดยใช้ชื่อว่า TC Defender เราใช้เทคนิควิเคราะห์ความสัมพันธ์ของอนุกรมเวลาเพื่อแยกเฉพาะรอยตำหนิออกมาให้ชัดเจนกาโซฮิโตซุจิเส้นทางแห่งภาพ Visco Technology Thailand